เซียนสยบเซียนเล่มที่1นะครับของเซียนแว่นเกมที่59หมากขาวม้าเทียมเรียงพลหมากแดงม้าโยงผามาตรฐานครับหมากขาวแปรรูปสับสนมากทิ่มเบี้ยไรโคนนะครับโคนให้เม็ดกินนะครับเหลือกินลุกแล้วก็จะเสียเม็ดอีกที
หมากแดงกดดันหนักกินลูกข้าวครับเรือกดหน้าขุนต่อครับครับหมากขาวมีเวลาหายใจนิดนึงครับรูปนี้หมากแดงไว้ควรจะกินเรือนะครับในบันทึกแต้มก็เล่นต่อไปก็จะเสมอนะครับกลายเป็นรูปเสมอนะครับเรากลับไปดูรูปก่อน
ครับสมมุติไม่รู้รูปถูกนะลองกดได้โอ้ครับต่อครับไม่น่ารักเลยลูกไม่น่ารักเลยไม่น่ารักเลยครับมีเสียงเด็กกวนนะครับรูปนี้หมากขาวจะเป็นร้องนิดๆนะครับลองไปถอยกันดูต่อนะครับสวัสดีครับ